เตรียมผ้า1 ผืนนะคะผ้าขาววันนี้เราจะพัดดอกดารากันอันนี้ง่ายมากง่ายกว่าผืนที่แล้วเอาไว้เดี๋ยวเพื่อเป็นของขวัญให้ใครก็ได้มีคุณค่าของขวัญทำมือสีย้อมได้ทุกสีเลยนะสีแหวกสีสะท้อนแสงหรือสีเย็นก็ได้ย้อมร้อนก็ได้แต่วันนี้เราจะย้อมแวดดูลายอะไรคอมเมนต์มาได้เลยนะคะเดี๋ยวจะทำให้เสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวไปหยอดสีกันลงสีม่วๆนะไม่ได้ลงนั่นๆนะเพราะว่ามันจะได้ออกมาสวยมีผืนเดียวในโลก
ตักหมูลุ้นไปพร้อมๆกัน ว่าลายจะเป็นยังไงนี่ไม่ให้ลื่นสีนี้มันดีอย่างนะมันตกถังเดียวแหละเลิกตกแล้วมาลุ้นพร้อมกันแกะนะแกะนะสวยไม่สวยไม่รู้นะสวยไหมจ๊ะสวยนี่ อืม เหมาะกับเอาไปเป็นของขวัญของฝาก อันนี้แม่จะเอาไปฝากใคร นี่ฝากยาย อุ๊ย อุ๊ย ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ